คุณแม่รับจ้างหน้าสถาบันติววิชาชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งคลาคล่ำไปด้วยบรรดาเด็กๆที่มาเรียนพิเศษและก็ผู้ปกครองมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งตกแต่งแบบมินิมอลมีเจ้าของร้านเป็นหญิงสาววัย30 ปีเธอมีชื่อว่าเตยหอมร้านกาแฟของเตยหอมนั้นนอกจากจะมีกาแฟที่แสนอร่อยขนมเค้กก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูแนะนำสวัสดีค่ะสุดหล่อทานอะไรดีคะเตยหอมทักทายลูกค้ารายแรกของวันนี้ซึ่งเป็นเด็กชายอายุประมาณ8 ขวบหน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณขาวผ่องราวกับหยวกกล้วยไม่ต้องมาเรียกผมว่าสุดหล่อผมชื่อว่าปกป้องเด็กชายปกป้องตอบเตยหอมด้วยน้ำเสียงไม่พอใจแล้วก็ค้อนเธอปลักปะเลือกเตยหอมหัวเราะให้กับท่าทางของหนุ่มน้อย โอเคค่ะปกป้องจะทานอะไรเหรอคะเธอเอ่ยถามเด็กชายด้วยความเอ็นดูพลางมองดูเสื้อผ้าของเขาอย่างพิจารณาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าสงสัยคงจะเป็นลูกหลานคนมีตังค์แม้ว่าเตยหอมจะไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรแต่เพราะเธอสนใจในแฟชั่นและการแต่งตัวซึ่งเป็นธรรมดาของผู้หญิงเธอจึงพอมองออกว่าชุดที่เด็กชายสวมใส่นั้นราคาหลายพันบาททีเดียวเอานมชมพูแล้วก็เค้กช็อกโกแลตครับได้ครับรอแป๊บหนึ่งนะเธอเดินไปหลังเคาน์เตอร์แล้วลงมือชงนมชมพูและตักเค้กออกมาจากตู้โชว์วางใส่จานยกไปเสิร์ฟให้แก่หนุ่มน้อยได้แล้วครับพูดจบก็วางจานขนมเค้กแล้วก็แก้วนมชมพูลงตรงหน้าของปกป้องขอบคุณครับแล้วหนุ่มน้อยก็ลงมือทานขนมเค้กกับนมชมพูอย่างอร่อยเตยหอมหลอบมองปกป้องอย่างสนใจเด็กชายอายุประมาณนี้คงจะกำลังเรียนอยู่ชั้นป.2 ด้วยความที่รู้สึกถูกชะตาหรืออย่างไรก็ไม่ทราบอีกอย่างในตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเตยหอมจึงได้เดินเข้าไปคุยกับหนุ่มน้อยแล้วก็ชวนเขาพูดคุยไปไงมาไงจ๊ะถึงได้มาคนเดียวได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหนเอ่ยก็มาเรียนพิเศษไงไม่น่าถามอีกอย่างคนที่บ้านก็ไม่มีใครสนใจผมหรอกตั้งแต่แม่ผมตายเขาตอบเสียงห้วนๆเตยหอมรู้สึกวูบในหัวใจขึ้นมาเพราะประโยคสุดท้ายของเด็กชายที่เขาพูดจาด้วยน้ำเสียงห้วนๆแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่มีใครคอยดูแลเอาใจใส่นั่นเองแล้ววันนี้มาเรียนวิชาอะไรเหรอคะภาษาจีนเตยหอมก็ยังชวนเด็กชายพูดคุยไปเรื่อยๆจนกระทั่งปกป้องทานเค้กและนมชมพูหมดพอดีกับที่มีลูกค้าคนอื่นเข้ามาในร้านเธอจึงได้ไปชงกาแฟให้ลูกค้าคนนั้นพอหันกลับมาอีกทีหนุ่มน้อยก็ออกจากร้านไปแล้วเธอเดินไปที่โต๊ะก็พบแบงค์สีม่วงวางอยู่1 ใบจึงหยิบมันขึ้นมาแล้วนำมันไปใส่ในลิ้นชักหลังจากนั้นเตยหอมก็ไม่เจอกับปกป้องอีกเลยจนกระทั่งในช่วงเช้าของวันหนึ่งเตยหอมกำลังเปิดร้านอยู่พอดีก็มีมือเล็กๆมาสะกิดที่เอวของเธอหยุดมือที่กำลังไขกุญแจแล้วก็หันไปมองพบว่าเป็นเด็กชายปกป้องนั่นเองที่เป็นคนมาสะกิดอ้าวไม่เจอเสียหลายวันเลยจะทานอะไรเหรอคะแต่ว่าน้ายังไม่เปิดร้านเลยนะปกป้องต้องรอนานหน่อยเตยหอมหันไปไขกุญแจร้านต่อพอได้แล้วเธอก็เปิดประตูออกมาและทำท่าจะเดินเข้าไปในร้านแต่ว่าปกป้องกลับดึงแขนของเธอเอาไว้คุณนะขายกาแฟได้วันละเท่าไหร่ครับเตยหอมคิ้วขมวดพ
ปลกใจในคำถามของเด็กชายแต่เธอก็ใจดีตอบคำถามของเขาเด็กๆในวัยนี้คงจะสงสัยใครรู้เป็นเรื่องธรรมดาอืมก็ราวๆ1,500 ถึง 2,000นะจ๊ะนี่อย่าบอกนะว่าปกป้องจะมาเปิดร้านแข่งกับน้าน่ะเด็กชายไม่ตอบคำถามของเธอแต่ว่าเขาควักแบงค์พันออกมา3 ใบแล้วก็ยื่นให้เธอแทนถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจ้างคุณน้า3,000แล้วช่วยเป็นแม่ให้ผม1 วันได้ไหมครับเตยหอมงงงวยกับคำพูดของเด็กน้อยแต่พอได้สบตาเศร้าส้อยและไร้เดียงสาของปกป้องแล้วเธอก็พูดอะไรไม่ออกพลางนึกไปถึงวันแรกที่เขามากินขนมที่ร้านของเธอปกป้องบอกว่าแม่ของเขานั้นเสียไปแล้วในขณะที่กำลังจะพูดอะไรออกมาเด็กชายก็ยัดเงินจำนวน 3,000 ใส่กระเป๋ากางเกงของเตยหอมพร้อมกับดึงแขนของเธอให้ออกมาจากร้านกาแฟเธอจึงออกมาและล็อกกุญแจร้านอีกรอบพร้อมกับเอาป้ายคำว่า close มาแขวนเอาไว้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเตยหอมจึงยอมทำตามคำขอร้องของปกป้องอาจจะเพราะแววตาคู่นั้นหรืออาจจะเป็นคำบอกเล่าของเด็กชายที่บอกว่าแม่ของเขาตายไปแล้วทั้งสองเดินจูงมือกันออกมาจากตรงนั้นปกป้องลอบมองหน้าของเตยหอมเป็นระยะแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขคุณน้าชื่ออะไรครับเขาเอ่ยถามเตยหอมก่อนจะควักอะไรออกมาจากกระเป๋าเป้ใบใหญ่ที่เขาสะพายอยู่ด้านหลังน้าชื่อเตยหอมจ้ะแล้วตกลงจะให้น้าทำอะไรเหรอคะเธอบอกชื่อและถามถึงความต้องการของปกป้องพลางนึกขำในใจแม้กระทั่งชื่อของเด็กชายก็ยังไม่รู้จักเลยคุณน้าช่วยใส่ชุดนี้ได้ไหมครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนของผมเพราะวันนี้เขามีประชุมผู้ปกครองปกป้องยื่นชุดเดรสสีชมพูส่งให้เตยหอมเธอรับมันมาถือไว้และมองหน้าของเด็กชายเอาจริงเหรอปกป้องพยักหน้าเตยหอมจึงพาปกป้องเดินไปที่ห้องพักของเธอซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟของเธอเท่าไหร่นักสามารถเดินไปถึงได้ในเวลาไม่ถึง10 นาทีพอมาถึงห้องพักของเธอแล้วเตยหอมก็พาปกป้องขึ้นไปบนห้องของเธอเพื่อเปลี่ยนชุดหนูรอน้าอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้าขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงปกป้องพยักหน้าอย่างว่าง่ายแล้วก็นั่งลงบนโซฟาเตยหอมจึงถือชุดเดรสชุดนั้นเดินเข้าไปในห้องน้ำและพอเธอเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเตยหอมก็เดินออกมาแม่ครับทันทีที่ปกป้องเห็นเตยหอมในชุดเดรสสีชมพูเขาก็เรียกเธอว่าแม่และวิ่งเข้าไปกอดเอาไว้เตยหอมหยุดชะงักไปราว30 วินาทีเธอจึงคุกเข่าลงตรงหน้าของเด็กชายใช้2 มือประคองใบหน้าของเขาเอาไว้แล้วก็พูดออกมาว่าไปกันเถอะจ้ะปกป้องยอมทำตามอย่างว่าง่ายเตยหอมแปลกใจมากผู้ปกครองของปกป้องไปไหนกันหมดทำไมถึงไม่มีใครไปงานประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนของเขาเลยจนเขาต้องมาจ้างเธอไปดีนะที่ปกป้องเลือกที่จะจ้างเธอถ้าเกิดว่าไปเจอพวกมิจฉาชีพเข้าเธอไม่อยากคิดเลยว่าจะอันตรายมากแค่ไหนปกป้องบอกชื่อโรงเรียนของเขาซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังมีแต่ลูกหลานคนมีเงินเท่านั้นที่จะเข้ามาเรียนได้เพราะค่าเทอมปีหนึ่งของที่นี่อาจจะเท่ากับเงินเดือนทั้งชีวิตของใครอีกหลายๆคนพอรู้สถานที่ที่จะไปเตยหอมก็เรียกแท็กซี่พลางมองนาฬิกาในโทรศัพท์มือถือ9 โมงกว่าแล้วจะทันไหมเนี่ยเพราะปกป้องบอกว่าจะเริ่มประชุมผู้ปกครองในตอน10 โมงเช้าในขณะที่นั่งรถไปด้วยกันนั้นปกป้องกอดเอวของเตยหอมเอาไว้ไม่ยอมปล่อย
เธอจึงลูบศีรษะของเขาเบาๆทำไมหนูไม่บอกให้คุณพ่อเป็นคนไปประชุมผู้ปกครองล่ะครับเธอเอ่ยถามปกป้องออกมาพ่อไม่มีเวลาหรอกครับขนาดวันเกิดของผมพ่อยังลืมเลยพอได้ฟังคำตอบจากเด็กชายเตยหอมก็เงียบพลางคิดในใจสงสัยจะทำงานจนไม่มีเวลาให้ลูกเตยหอมเองก็เป็นลูกกำพร้าเช่นกันพ่อกับแม่ของเธอหน้าตาเป็นยังไงเธอไม่เคยรู้เธอโตมากับยายและตอนนี้ยายของเธอก็เสียไปแล้วความรู้สึกของปกป้องเป็นยังไงเธอจึงเข้าใจดีเตยหอมกับปกป้องมาถึงโรงเรียนตอน10 โมงพอดีหนุ่มน้อยจูงมือเธอพาเข้าไปในห้องประชุมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างภาคภูมิใจสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีครับปกป้องคุณครูที่ทำหน้าที่ต้อนรับอยู่หน้าห้องประชุมกล่าวทักทายเตยหอมยิ้มให้ส่วนปกป้องยกมือไหว้คุณครูคุณครูครับนี่คุณแม่ของผมสวยไหมล่ะครับสวยครับสวยมากปกป้องอวดคุณแม่ด้วยความภูมิใจเตยหอมกลั้นหายใจเพราะเกรงว่าคุณครูจะจับได้แต่พอเห็นแบบนี้เธอก็โล่งใจนึกสงสัยในใจไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าแม่ของปกป้องเสียไปแล้วที่ไม่มีใครสงสัยหรือรับรู้ว่าแม่ของเขาตายไปแล้วนั้นก็เพราะปกป้องเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ได้แค่เทอมเดียวและนี่คือการประชุมผู้ปกครองครั้งแรกของปกป้องเตยหอมเดินเข้าไปนั่งในห้องประชุมส่วนปกป้องนั้นก็แยกออกไปอีกทางเพราะว่าคุณครูจัดที่นั่งให้เด็กๆอยู่อีกโซนหนึ่งปกป้องเดินเข้าไปเพื่อหาที่นั่งแต่กลับถูกเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาดักหน้าเอาไว้เด็กคนนี้มีชื่อว่าปอร์เช่เรียนห้องเดียวกันกับปกป้องและเป็นตัวแสบประจำห้องนึกว่านายจะไม่มีแม่เสียอีกพูดกับปกป้องพร้อมกับทำหน้ายียวนเพราะตั้งแต่ปกป้องย้ายมาเรียนที่นี่เมื่อเทอมที่แล้วปกป้องก็ไม่เคยเล่าเรื่องแม่ของเขาให้ใครฟังแถมยังไม่เคยทำการบ้านส่งครูเลยจนปอร์เช่คิดว่าปกป้องไม่มีแม่จึงไม่มีคนคอยสอนการบ้านถ้าไม่มีแม่แล้วจะเกิดมาได้ยังไงล่ะพูดจบก็นั่งลงบนเก้าอี้และคอยชะเง้อมองไปที่เตยหอมที่นั่งอยู่ปอร์เช่ได้แต่นึกเจ็บใจต่อไปนี้คงจะล้อปกป้องไม่ได้แล้วว่าเป็นลูกไม่มีแม่เมื่อถึงเวลาผู้อำนวยการของโรงเรียนก็ขึ้นกล่าวเปิดการประชุมพอผู้อำนวยการกล่าวจบก็เป็นการแสดงโชว์ของนักเรียนหลังจากนั้นก็จะให้ผู้ปกครองแต่ละคนแยกย้ายไปพบกับคุณครูประจำชั้นพอถึงคิวของปกป้องเตยหอมก็เข้าไปพบคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูเธอกล่าวทักทายคุณครูพร้อมกับยกมือไหว้ไหนๆก็หลวมตัวมาถึงขนาดนี้แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีแล้วก็แนบเนียนไปเลยดีกว่าพลางมองหน้าปกป้องที่นั่งอยู่ข้างๆเธอสวัสดีค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมการประชุมในครั้งนี้สำหรับปกป้องแล้วพฤติกรรมที่ควรปรับปรุงก็คือน้องเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้มีการใช้ความรุนแรงและไม่เคยทำการบ้านเลยน้องบอกว่าที่ไม่ทำการบ้านเพราะไม่มีใครสอนค่ะยังไงรบกวนคุณแม่ช่วยดูแลน้องด้วยนะคะความจริงแล้วคุณครูอยากจะใช้คำที่รุนแรงมากกว่านี้แต่เพราะเกรงใจเงินในกระเป๋าของผู้ปกครองแต่ละคนของนักเรียนเธอจึงใช้คำพูดที่ซอฟต์และถนอมน้ำใจที่สุดเตยหอมหันไปมองปกป้องซึ่งตอนนี้นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่พอได้ฟังคำพูดของคุณครูแล้วเธอก็รู้สึกหนักใจเด็กคนนี้อาศัยอยู่ในครอบครัวแบบไหนกันนะ
ขอบคุณคุณครูมากนะคะ เดี๋ยวทางบ้านจะช่วยกำชับและดูแลน้องอีกทีค่ะ พูดคุยกับคุณครูประจำชั้นของปกป้องอีก2-3 คำเต้ยหอมกับปกป้องก็ขอตัวกลับครูประจำชั้นมองตามคนทั้งสองแล้วก็ถอนหายใจต่อไปนี้เธอหวังว่าพฤติกรรมของปกป้องคงจะดีขึ้นเต้ยหอมมองดูเวลาเที่ยงครึ่งแล้วมีหน้าล่ะเธอถึงได้รู้สึกหิวปกป้องก็คงเช่นกันหนูหิวหรือเปล่าจ๊ะเดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนเนาะปกป้องพยักหน้าและสุดแสนจะดีใจที่จะได้ทานข้าวพร้อมกับคุณน้าคนสวยในตอนแรกเด็กน้อยคิดว่าเต้ยหอมจะไล่เขากลับเสียอีกหลังจากที่ประชุมผู้ปกครองเสร็จเต้ยหอมจึงเรียกแท็กซี่และบอกจุดหมายปลายทางซึ่งก็คือห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านนั้นบนชั้นที่99ของตึกสูงใจกลางกรุงเทพมหานครภูผากำลังจะหลดปลายปากกาเส้นเอกสารอยู่แล้วเหมือนเขานึกอะไรขึ้นมาบางอย่างได้จึงเหลือบมองดูนาฬิกาแขวนที่แขวนอยู่บนผนังห้องมันบอกเวลาว่าในตอนนี้คือบ่าย2:30พ่อครับวันนี้ผมมีประชุมผู้ปกครองนะครับตอน10 โมงเช้าแล้วคำพูดของลูกชายที่พูดกับเขาเมื่อตอนเช้าก็โผล่แวบเข้ามาในหัวตอนนี้บ่าย2:30แล้วเขาลืมไปได้อย่างไรกันไม่เป็นไรถ้าหากว่ามีอะไรที่สำคัญครูที่โรงเรียนก็คงจะแจ้งเขามาเองนั่นแหละผู้ผาบอกกับตัวเองในใจแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อโดยที่เขาหลงลืมไปว่าการที่เขาทำแบบนี้ความรู้สึกของลูกชายจะเป็นอย่างไรเด็กชายที่มีอายุเพียง8 ขวบซึ่งกำพร้าแม่และพ่อก็มัวแต่ทำงานไม่เคยถามไทยไม่เคยโอบกอดไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของลูกชายเลยผู้ผารู้แค่เพียงว่าหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีที่แล้วลูกชายที่เคยน่ารักและว่านอนสอนง่ายก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเด็กดื้อรั้นและเอาแต่ใจเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วพี่เลี้ยงก็เพิ่งจะลาออกไปเนื่องจากทนความเกเรของปกป้องไม่ไหวแม้จะเพิ่มเงินเดือนให้มากขนาดไหนก็ไม่ยอมอยู่ต่อจนถึงตอนนี้เขาก็ยังหาพี่เลี้ยงคนใหม่ไม่ได้เลยภูผาคิดอย่างหนักก่อนจะวางปากกาและกดโทรศัพท์โทรหาปกป้องเพราะคิดว่าลูกชายที่อยู่บ้านอาจจะเหงาเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นมาปกป้องจึงหยุดการตักไอศกรีมเข้าปากหยิบมันออกมาจากกระเป๋าเป้และกดรับกรอกเสียงเข้าไปตามสายเพื่อสนทนากับคุณพ่อครับพ่อลูกทำอะไรอยู่พ่อขอโทษนะที่ไม่ได้ไปประชุมผู้ปกครองเดี๋ยววันหยุดนี้พ่อจะพาไปซื้อหุ่นยนต์นะครับแล้วเด็กชายก็กดวางสายกี่ครั้งแล้วที่พ่อของเขาพูดแบบนี้แต่ก็ไม่เคยทำได้เลยสักครั้งเดียวที่เขาต้องการไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวใหญ่แต่เป็นอ้อมกอดและเวลาจากพ่อเพียงเท่านั้นเต้ยหอมเห็นท่าทางของปกป้องแล้วเธอก็เข้าใจทันทีว่าเมื่อกี้เด็กชายพูดกับพ่อของเขาหลังจากที่ได้พูดคุยกับปกป้องเมื่อกี้ระหว่างกินข้าวเธอก็รับรู้สถานการณ์ภายในบ้านของเด็กชายทันทีเจ้าหนูกำพร้าแม่ส่วนพ่อก็บ้างานจนไม่มีเวลาให้เอะอะอะไรก็จะเลี้ยงด้วยเงินปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่และในตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพ่อของปกป้องจะรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ลูกชายไม่ได้อยู่บ้านหนูอิ่มหรือยังจ๊ะถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวน้าจะพาไปส่งที่บ้านเธอเอ่ยถามเด็กชายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนมีหน้าล่ะทำไมเด็กน้อยถึงได้จ้างเธอให้ไปเป็นผู้ปกครองของเขาในวันนี้อิ่มแล้วครับเมื่อจ่ายเงินค่าอาหารเรียบร้อยแล้วเต้ยหอมกับปกป้องก็ออกจากร้านอาหารและกำลังจะเดินไปที่หน้าห้างสรรพสินค้า
คุณน้าครับ ผมปวดชิงช่อง ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ได้จ้ะ เดี๋ยวน้ารอที่หน้าห้องน้ำนะครับ ครับ ปกป้องจึงปลดเป้ที่เขาสะพายอยู่ด้านหลังยื่นให้เตยหอม เธอจึงรับมาและถือเอาไว้ เธอมองนั่นมองนี่เพื่อเป็นการฆ่าเวลาระหว่างที่รอปกป้องไปเข้าห้องน้ำผ่านไปสักพักหลังจากที่ชิงช่องเรียบร้อยปกป้องก็ออกจากห้องน้ำในขณะที่เจ้าหนูล้างมืออยู่ที่หน้ากระจกและกำลังจะเดินออกไปหาเตยหอมอยู่นั้นก็มีมือที่หยาบใหญ่มาปิดปากของเด็กน้อยเอาไว้ปกป้องมองดูเงาที่สะท้อนในกระจกเขารู้ทันทีว่าเจ้าของมือนั้นคือแฟนของปราณีพี่เลี้ยงคนที่เพิ่งถูกไล่ออกไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเขามีชื่อว่าชาติที่ปกป้องจำได้เพราะพี่ปราณีเคยแอบพาพี่ชาติเข้ามาในบ้านบ่อยๆห้ามร้องนะไม่งั้นข้าแทงเองไส้ขาดแน่ปกป้องพยักหน้ามันจึงค่อยๆปล่อยมือออกจากปากของเด็กน้อยก่อนจะบังคับให้ปกป้องเดินออกไปจากห้องน้ำเตยหอมที่รอปกป้องนานแล้วแต่ก็ไม่เห็นว่าเด็กน้อยจะออกมาเสียทีจึงเดินเข้าไปดูในห้องน้ำเธอชะเง้อคอเข้าไปดูเพราะเป็นห้องน้ำผู้ชายเธอจึงไม่กล้าเข้าไปปกป้องเสร็จหรือยังลูกเธอตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับพอมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำเตยหอมจึงขอความช่วยเหลือคุณคะช่วยดูในห้องน้ำให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าลูกชายของดิฉันเข้าไปนานแล้วแต่ยังไม่ออกมาเลยเกรงว่าน้องจะเป็นอะไรไปนะคะผู้ชายคนนั้นจึงได้ช่วยเดินดูจนทั่วห้องน้ำก็ไม่พบเตยหอมตกใจและกระวนกระวายเป็นอย่างมากพลางคิดไปต่างๆนานาหรือว่าปกป้องจะกลับไปแล้วแต่ทว่าเป้ของเจ้าหนูนั้นยังอยู่ที่เธอนี่นาเธอเดินพล่านอยู่หน้าห้องน้ำอยู่นานพร้อมกับกอดเป้ของเจ้าหนูเอาไว้แนบอกมือของเธอก็สะดุดกับวัตถุบางอย่างโทรศัพท์มือถือของปกป้องนั่นเองเธอจึงล้วงมือเข้าไปเช็คดูโชคดีที่มือถือของเจ้าหนูนั้นไม่ได้ล็อกรหัสเอาไว้จึงทำให้เตยหอมสามารถค้นหารายชื่อติดต่อในมือถือได้เตยหอมจึงโทรหารายชื่อล่าสุดที่โทรเข้ามาซึ่งก็คือพ่อของปกป้องนั่นเองเสียงรอสายดังอยู่นานเธอภาวนาขอให้มีคนรับเสียทีแล้วในที่สุดก็มีคนรับสายสวัสดีค่ะคุณพ่อของปกป้องใช่หรือเปล่าคะตอนนี้ปกป้องกลับถึงบ้านหรือยังคะเธอละล่ำละลักถามไปตามสายแถบลิ้นจะพันกันใจคอไม่ดีกลัวว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเด็กน้อยผู้ผาเองก็งงงันเพราะเบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์ของลูกชายแต่พอรับสายกลับเป็นผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยิ่งเยอะๆอยู่ด้วยเขาคิดอย่างหงุดหงิดใจคุณเป็นใครแล้วเอาเบอร์ของลูกชายผมโทรมาได้ยังไงเป็นใครก็ช่างเถอะค่ะคุณช่วยเช็คหน่อยได้ไหมว่าปกป้องกลับบ้านหรือยังรีบๆเลยนะคะไม่รู้เพราะอะไรภูผาจึงได้ให้เลขาของเขาโทรไปเช็คที่บ้านดูปรากฏว่าเด็กรับใช้ที่บ้านบอกว่าไม่เจอปกป้องแม้จะหาจนทั่วบ้านแล้วก็ตามผมให้คนเช็คที่บ้านแล้วปกป้องไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วคุณเป็นใครมีโทรศัพท์ของลูกผมได้ยังไงฉันเป็นใครไม่สำคัญคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวฉันจะไปหาเตยหอมจะไปหาภูผาแต่ว่าเขาบอกจะมาหาเธอเองให้รอที่นี่ได้เลยเพราะตอนนี้ GPS ที่ภูผาติดตั้งไว้ในโทรศัพท์ของมือถือลูกชายนั้นโชว์ตำแหน่งอยู่ถ้าหากว่าปกป้องได้เอากระเป๋าเป้ไปด้วยตอนที่ถูกจับตัวก็คงจะดีการตามหาตัวของลูกชายก็คงจะง่ายขึ้นแต่น่าเสียดาย
ที่ก่อนจะเข้าห้องน้ำปกป้องได้ฝากกระเป๋าเป้ไว้กับเตยหอมเธอรอเขาอยู่ราว10 นาทีผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาแต่ท่าทางเอาแต่ใจก็ปรากฏตรงหน้าเธอเตยหอมเดาได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อของปกป้องเพราะหน้าตาที่เหมือนกันราวกับถ่ายสำเนาภูผาเองก็ตกตะลึงเพราะชุดที่ผู้หญิงคนนี้สวมใส่คือชุดของภรรยาของเขาภรรยาของเขาชอบสวมชุดนี้มากที่ภูผาจำได้นั้นเพราะชุดนี้มีเพียงชุดเดียวในโลกและเขาเป็นคนมอบให้ภรรยาของเขาเองกับมือคุณเตยหอมใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นภูผาเอ่ยถามออกไปด้วยน้ำเสียงร้อนรนพร้อมกับเดินเข้าไปใกล้ๆเธอใช่ค่ะคุณคือพ่อของปกป้องใช่ไหมคะไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะเรื่องมันยาวภูผาพยักหน้าและเดินนำเธอไปเข้าไปในร้านอาหารซึ่งอยู่บริเวณนั้นสั่งเครื่องดื่มและอาหารพอเป็นพิธีเตยหอมเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ภูผาฟังตั้งแต่เริ่มต้นที่เด็กน้อยจ้างให้เธอเป็นแม่ของเขา1 วันและขอให้เธอสวมชุดเดรสชุดนี้จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ปกป้องก็หายตัวไปแม้จะไม่เชื่อเธอเต็ม100%แต่ดูท่าทางแล้วเตยหอมก็ไม่น่าเป็นคนโกหกในขณะที่ครุ่นคิดอยู่นั้นก็มีสายโทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของภูผาเป็นเบอร์แปลกๆที่เขาไม่ได้เมมชื่อเอาไว้แต่ก็กดรับสายและกรอกเสียงไปตามสายฮัลโหลผมภูผากำลังพูดครับตอนนี้ลูกชายของคุณอยู่กับพวกเราแล้วถ้าไม่อยากให้เจ้าหนูนี่กลายเป็นศพเตรียมเงินสดไว้10 ล้านและที่สำคัญอย่าแจ้งตำรวจเด็ดขาดแล้วจะติดต่อไปอีกทีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพูดจบมันก็ตัดสายและปิดเครื่องทันทีแม้ภูผาจะโทรกลับกี่ครั้งก็ไม่ติดปกป้องถูกจับตัวไปจริงๆคุณกลับบ้านคุณไปซะเถอะถ้าผมสืบทราบภายหลังว่าคุณมีส่วนร่วมและเกี่ยวข้องกับการหายตัวของลูกผมไม่เอาคุณไว้แน่ภูผาพูดกับเตยหอมเสียงราบเรียบแต่เยือกเย็นเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครที่ทำร้ายเขาแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยได้สักคนฉันไม่กลับหรอกฉันจะอยู่กับคุณจนกว่าจะช่วยปกป้องกลับมาได้และฉันก็ขอยืนยันว่าฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกชายของคุณเตยหอมยืนยันว่าเธอจะไม่ไปไหนปกป้องอุตส่าห์ไว้ใจว่าจ้างเธอให้เป็นแม่เธอจะขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดจะขอปกป้องเด็กน้อยให้สมกับเป็นแม่คนหนึ่งแม้ว่าเธอจะไม่เคยมีลูกหรือแม้กระทั่งยังไม่เคยมีแฟนแต่พอได้มารู้จักปกป้องแม้เพียงเวลาไม่กี่วันแต่เธอกลับรู้สึกรักและสงสารเขาเต็มหัวใจอาจจะเพราะเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันหรืออาจเพราะความน่ารักไร้เดียงสาของเจ้าหนูแต่ถึงยังไงเธอจะต้องช่วยตามเจ้าหนูกลับมาให้ได้ภูผาทำตามความต้องการของคนร้ายนั่นก็คือเขาไม่แจ้งตำรวจแต่เขาจ้างนักสืบให้ตามหาเบาะแสของคนร้ายแทนส่วนเตยหอมนั้นเธอมีเพื่อนที่อยู่ในกองปราบซึ่งสนิทสนมกันมากจึงได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนนั้นและเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนักสืบที่ภูผาจ้างมานั้นสืบทราบมาว่าคนที่จับปกป้องไปเป็นแฟนของปราณีพี่เลี้ยงของปกป้องที่เพิ่งถูกไล่ออกไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนที่เขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครก็เพราะขอดูกล้องวงจรปิดจากห้างสรรพสินค้าแห่งนั้นส่วนเพื่อนของเตยหอมก็สืบทราบแหล่งกบดานของคนร้ายที่จับตัวปกป้องไป2 วันต่อมาคนร้ายก็ติดต่อมาและนัดสถานที่ในการพบเจอเพื่อแลกเปลี่ยนระหว่างเงิน10 ล้านกับตัวปกป้องสถานที่ที่คนร้ายนัดก็คือสวนสาธารณะที่เปลี่ยว
ร้างแห่งหนึ่งมันนัดกับภูผาในตอน2 ทุ่มพอรู้เวลาและสถานที่นัดแล้วภูผาจึงได้แจ้งตำรวจฉันขอไปด้วยนะคะคุณนะเธอเกาะแขนของภูผาเอาไว้พร้อมกับเขย่าแขนเบาๆส่งสายตาอ้อนวอนเต็มที่ภูผาสบตากับเธออย่างลังเลตั้งแต่ปกป้องหายไปเตยหอมก็ไม่ยอมกลับบ้านของตัวเองแม้แต่ร้านกาแฟก็ไม่ยอมไปเปิดเธอจะอยู่รอจนกว่าปกป้องจะกลับมาอย่างปลอดภัยภูผาจึงได้จัดที่พักให้เธอนอนในห้องนอนที่เอาไว้รับรองแขกเพราะไล่ยังไงเตยหอมก็ไม่ยอมกลับไปแต่ทว่าระหว่างที่เตยหอมมาอยู่ด้วยเพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่วันภูผากลับรู้สึกว่าบ้านของเขามีชีวิตชีวามากขึ้นนะฉันขอไปด้วยนะรับรองว่าไม่เกะกะไม่รบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เด็ดขาดฉันสัญญาพ่อเห็นเขาเงียบและลังเลเตยหอมจึงเอ่ยอ้อนวอนอีกรอบผู้ผาสบตากับดวงตากลมโตคู่นั้นยังหวั่นไหวก็ได้แต่ว่าห้ามรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เด็ดขาดเธอพยักหน้าอย่างดีใจกระโดดกอดเขาด้วยความลืมตัวผู้ผาตกตะลึงรู้สึกแปลกๆในหัวใจเมื่อได้กลิ่นหอมกรุ่นจากร่างนุ่มนิ่มของเตยหอมอุ๊ยขอโทษค่ะฉันลืมตัวไปหน่อยเธอผละออกจากอ้อมกอดของภูผาหน้าแดงไปถึงใบหูแต่จะว่าไปเธอก็เป็นฝ่ายเดียวซะมากกว่าที่เป็นคนกอดเขาภูผาไม่ได้พูดอะไรรีบเดินออกห่างจากเธอหัวใจเต้นแรงราวกับมันจะทะลุออกมานอกอกเมื่อใกล้ถึงเวลานัดภูผาก็นำเงินสด10 ล้านใส่ถุงพลาสติกและเดินทางไปยังสถานที่นัดหมายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูผานั่งรอคนร้ายที่เก้าอี้กลางสวนสาธารณะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดักซุ่มรออยู่รอบๆบริเวณนั้นเต้ยหอมก็หลบอยู่อีกมุมหนึ่งกับเพื่อนของเธอมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยใจลุ้นระทึกและภาวนาขอให้ปกป้องปลอดภัย2 ทุ่มตรงคนร้ายก็พาปกป้องออกมามันใช้ผ้าปิดตาเด็กน้อยเอาไว้และใช้ปืนจี้ที่คอของปกป้องด้วยพ่อครับช่วยผมด้วยปกป้องร้องไห้ออกมาด้วยความบาดกลัวแม้จะมองไม่เห็นแต่เขาก็รู้ว่าพ่อของเขาอยู่ตรงหน้าเพราะปกป้องได้ยินที่ผู้คนร้ายพูดคุยกันว่าภูผาจะนำเงินมาไถ่ตัวของเขาด้วยส่งถุงเงินมาภูผาจึงค่อยๆยกถุงเงินขึ้นและในทันใดนั้นเองเขาก็โยนถุงเงินนั้นให้ไปตกอยู่ระหว่างตรงกลางที่คนร้ายยืนอยู่ราวเมตรกว่าๆโดยไม่คาดคิดว่าภูผาจะทำแบบนี้เจ้าคนร้ายจึงรีบเดินไปเก็บถุงเงินและในตอนนี้เองปกป้องก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายแล้วเพราะคนร้ายมัวแต่ห่วงเงินในถุงจังหวะนี้นี่เองปกป้องวิ่งภูผาตะโกนบอกลูกชายพอได้ยินเสียงของพ่อปกป้องก็วิ่งตรงมาตามเสียงทันทีเด็กน้อยวิ่งด้วยความบาดกลัวและในที่สุดปกป้องก็เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของพ่ออย่างปลอดภัยเตยหอมก็วิ่งเข้ามาหา2 พ่อลูกทันทีปกป้องปลอดภัยแล้วค่ะพอได้ยินเสียงของเตยหอมปกป้องก็ดึงผ้าปิดตาออกและวิ่งเข้าไปหาอ้อมกอดของเธอด้วยความคิดถึงคุณน้าครับหนูกลัวไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้วนะลูกเต้ยหอมเองก็กอดเด็กน้อยเอาไว้แนบอกลูบหัวลูบไหล่เพื่อเป็นการปลอบใจภูผามองการกระทำของเธอด้วยความรู้สึกแปลกๆในหัวใจอกข้างซ้ายสั่นหวั่นไหวแปลกๆเจ้าหน้าที่วิ่งกรูเข้าไปจับกุมคนร้ายซึ่งพอสืบขยายผลก็ทราบว่าในการกระทำครั้งนี้ของคนร้ายร่วมมือกันแค่2 คนคือปราณีและชาติแฟนของเธอ
ต้นเหตุและแรงจูงใจก็คือ การนำเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพนั่นเองที่เรียกร้องค่าไถ่เป็นจำนวนเงินถึง10 ล้านก็เพราะว่าปราณีเคยทำงานเป็นพี่เลี้ยงของปกป้องเธอจึงรู้ว่าที่บ้านของเจ้าหนูนั้นร่ำรวยมากแค่ไหนจึงเป็นชนวนเหตุในการกระทำของคนร้ายในครั้งนี้หลังจากเหตุร้ายต่างๆผ่านไปปกป้องกับเตยหอมก็สนิทสนมกันมากขึ้นเด็กน้อยจะมาหาเตยหอมที่ร้านกาแฟบ่อยๆเพื่อให้เธอช่วยสอนการบ้านและในวันหยุดเขาก็จะให้เธอพาไปเที่ยวเนื่องจากว่าภูผาพ่อของปกป้องไม่ค่อยมีเวลาเพราะมัวแต่ทำงานเตยหอมเองก็เต็มใจเพราะหลงรักเด็กชายปกป้องเข้าเต็มเป่าเธอไม่คิดเลยว่าเธอจะรักเด็กชายปกป้องได้มากขนาดนี้เพราะปกติแล้วเธอไม่ค่อยชอบเด็กสักเท่าไหร่ถึงกับเคยตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะไม่มีลูกแต่พอได้มาใกล้ชิดกับปกป้องเธอกลับหลงไหลในความเฉลียวฉลาดและรู้ความของเขาที่จริงแล้วปกป้องเป็นเด็กน่ารักมากแต่ที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตอนที่อยู่โรงเรียนนั้นเป็นเพราะอยากเรียกร้องความสนใจจากพ่อเพียงเท่านั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าภูผาจะไม่ยอมรับรู้ยังคงทุ่มเทกับงานจนแทบไม่มีเวลาเช่นเดิมแต่พอเจ้าหนูได้มารู้จักเตยหอมเธอก็ช่วยสอนและมอบความรักให้เขาเต็มที่และจริงใจปกป้องก็ทำตัวน่ารักขึ้นแต่ว่าเตยหอมก็เป็นเพียงคนนอกคงจะช่วยดูแลปกป้องไม่ได้ตลอดไปเธอจึงคิดที่จะพูดคุยเรื่องนี้กับภูผาเตยหอมหาเวลาเพื่อที่จะไปพบภูผาที่บ้านเคยโทรหาเขาหลายครั้งแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยว่างเธอจึงไม่ได้พูดคุยกับเขาเสียทีจนกระทั่งอีกหลายวันต่อมาขณะที่เตยหอมกำลังก้มเงยอยู่หน้าเตาอบกาแฟดำแก้วหนึ่งครับเสียงเข้มดังขึ้นเตยหอมหัวใจเต้นแรงเพราะเธอจำได้ดีว่าเสียงนี้เป็นเสียงของใครเธอจึงเงยหน้าขึ้นจากเตาอบเค้กนั่งรอสักครู่นะคะรับอะไรเพิ่มไหมคะเธอถามเขาออกไปเพราะจะได้นำไปเสิร์ฟในคราวเดียวรับแม่ค้าเพิ่มได้ไหมล่ะเตยหอมชะงักไปและหันไปมองหน้าเขาอีกรอบทั้งสองสบตากันอยู่สักพักกลับเป็นเธอเองที่หลบสายตาของเขาดวงตาคมเข้มคู่นั้นไม่มีแววล้อเล่นแม้แต่นิดเดียวเตยหอมจึงรีบชงกาแฟให้เขาและนำไปให้ที่โต๊ะที่เขานั่งอยู่ว่าไงรับแม่ค้าเพิ่มได้ไหมล่ะเขาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปคว้ามือเล็กๆของเธอมากุมเอาไว้ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ภูผาไม่ยอมมาพบเธอนั้นก็เป็นเพราะว่าเขากำลังถามหัวใจตัวเองอยู่ว่าแท้จริงแล้วเขารู้สึกเช่นไรกับเธอกันแน่และได้ปรึกษากับลูกชายแล้วว่าถ้าหากเขาจะคบหาดูใจกับเตยหอมปกป้องจะมีปัญหาหรือไม่เพราะที่ผ่านมาหากว่าพ่อของเขาพาผู้หญิงเข้าบ้านปกป้องจะอาละวาดจนผู้หญิงเหล่านั้นหนีกระเจิงไปทุกคนก็ปรากฏว่าปกป้องไฟเขียวเขาจึงได้มาหาเธอในวันนี้แน่ใจนะคะที่คุณพูดออกมาแบบนั้นแน่ใจสิก่อนที่จะควักแหวนเงินวงเล็กๆออกมาแล้วสวมไปที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอเตยหอมมองแหวนวงนั้นอย่างไม่แน่ใจเธอคงไม่ได้ฝันไปความจริงแล้วเธอเองก็หลงรักภูผาแค่เพียงแรกเจอแต่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงเพราะเกรงว่าเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าที่เธอทำดีกับปกป้องเพราะต้องการเข้าหาเขาพอเห็นท่าทางของเธอภูผาก็รู้ว่าเตยหอมเองก็ใจตรงกันกับเขาจึงลุกขึ้นยืนและโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขนโดยที่มีปกป้องยืนปรบมือให้เตยหอมจึงกวักมือเรียกปกป้องและกอดพ่อกับคุณน้าเอาไว้แน่นภูผาเองก็กอดลูกชายกับเตยหอมเอาไว้ในอ้อมอกเช่นกัน3 คนสวมกอดกันอย่างมีความสุขนับจากนี้ในชีวิตใหม่ของภูผาปกป้องและเตยหอมจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กัน